นะ วันเปิดเทอมมานั่งสนามหญ้าที่โรงเรียน เด็กสาว2 คน พบเจอกันด้วยความบังเอิญ สวัสดี ฉันชื่อแพรพลอย เธอชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อลินดา ยินดีที่ได้รู้จักนะแพรพลอย ขอบคุณนะที่ชวนนั่งด้วยกัน ฉันยังไม่ค่อยมีเพื่อนเลย ไม่เป็นไรเลย เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะว่าต้องทำรายงานส่งวันนี้ ฉันส่งงานไม่ทันเลย ฉันนึกว่าเธอรู้แล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะลืมบอกเธอนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ฉันขอโทษนะแพรพลอย ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอรู้สึกแย่เลย ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม แน่นอนเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปขอบคุณที่อยู่ข้างๆ ฉันเสมอนะ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป